ลองทำคลิปเกี่ยวกับโรนัลด์รีดใหม่ครับโอเคครับ เรื่องนี้น่าสนใจมาก คุณโรนัลด์รีดเป็นชาวอเมริกันคนหนึ่งทำอาชีพหลักเป็นพนักงานในปั๊มน้ำมันและพานโรงมาตลอดชีวิตใครเห็นก็บอกว่าเขาจนแต่ในวันที่เขาเสียชีวิตเขาได้ยกมรดกมูลค่าหลัก100 ล้านบาทนะครับให้กับโรงพยาบาลและห้องสมุดภายในชุมชนที่เขาอาศัยอยู่ในวันนี้ผมจะมาเล่าประวัติชีวิตของเขารวมถึงวิธีการลงทุนวิธีการต่อยอดเงินที่เขาใช้แล้วจะทิ้งท้ายด้วยความรู้พื้นฐานเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเรื่องผลตอบแทนทบต้นนะครับคุณโรนัลด์รีดเกิดเมื่อปี 1921 เรียกว่าเป็นเด็กบ้านนอกเลยก็ได้ใช่ครับอเมริกาก็ไม่ได้เจริญไปทุกพื้นที่เนาะเขาเติบโตมาในเมืองดัมเมอร์สตันรัฐเวอร์มอนต์ครอบครัวของเขาทำเกษตรครับมีฐานะยากจนเลยนะครับเขาต้องเดินเท้าหรือว่าโบกรถไปโรงเรียนระยะทางกว่า6 กิโลเมตรทุกวันโรนัลด์เรียนจบสูงสุดที่ชั้นมัธยมครับซึ่งถือว่าเป็นคนที่เรียนสูงที่สุดในครอบครัวสมัยสงครามโลกครั้งที่2เขาสมัครเข้ากองทัพสหรัฐรับใช้ชาติที่ประเทศอิตาลีในฐานะ Military Policeman หรือตำรวจทหารผมไม่แน่ใจว่าบทบาทหน้าที่ของอาชีพคืออะไรนะครับเดาว่าตัวงานน่าจะเป็นการดูแลความเรียบร้อยในเมืองเหมือนตำรวจแต่อยู่สังกัดทหารอเมริกันพออายุ24นะครับก็ได้ปลดประจำการจากกองทัพอย่างมีเกียรติจากนั้นเขาก็กลับมาที่รัฐเวอร์มอนต์บ้านเกิดแล้วก็มาทำงานเป็นพนักงานในปั๊มน้ำมันเขาทำงานนี้อยู่แป๊บเดียวครับแค่25 ปีเท่านั้นนะครับจนกระทั่งอายุ59 ปีเขาก็เกษียณจากการเป็นเด็กปั๊มหรือว่าจริงๆต้องเรียกว่าผู้ใหญ่ปั๊มหรือเปล่านะเขาเกษียณออกมาอยู่บ้านได้แค่ปีเดียวไม่รู้ว่าเบื่อหรือว่าอะไรนะครับเขาก็กลับไปสมัครงานเป็นพานโรงที่ห้างสรรพสินค้า JC Penney ทำงานดูแลรักษาความสะอาดงานซ่อมบำรุงอยู่ที่นั่นยาวนานถึง17 ปีเลยนะครับนับถือจริงๆถ้าเขาได้รู้จักผมเนี่ยเขาคงจะบ่นว่าเด็กสมัยนี้ทำไมไม่มีความอดทนเอาซะเลยวะก็ถือว่าเป็นโชคดีที่เราไม่ได้รู้จักกันแต่ถึงรู้จักกันเขาก็พูดภาษาไทยไม่ได้อยู่ดีพออายุได้76 ปีโรนัลก็เกษียณจริงๆแล้วเขาได้ออกมาใช้ชีวิตหลังเกษียณอยู่17 ปีก่อนที่จะเสียชีวิตในปี 2014 ด้วยอายุ 93 ปีนะครับทีนี้เรื่องนี้เนี่ยกลายเป็นข่าวใหญ่เพราะว่าเขาได้ทำพินัยกรรมเอาไว้ครับว่าให้อุทิศเงิน 1.2 ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ43 ล้านบาทให้กับห้องสมุด Brook Memorial และอุทิศเงิน 4.8 ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ172 ล้านบาทให้กับโรงพยาบาล Battleboro Memorial ส่วนที่เหลือนะครับก็ยกให้ญาติมิตรที่ดูแลเขานะครับทั้งชีวิตเนี่ยคุณโรนัลด์รีดได้สะสมทรัพย์สินส่วนใหญ่เป็นหุ้นมูลค่ารวมเกือบ8 ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ288 ล้านบาททั้งหมดนี้แกเริ่มต้นจากศูนย์จริงๆนะครับหามาได้โดยการทำงานออมเงินแล้วก็ลงทุนในหุ้นเรื่องนี้ถือว่าเป็นบทพิสูจน์และก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนหลายๆคนในโลกนะครับในเรื่องของการลงทุนทบต้นระยะยาวและก็ยังเป็นแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตอย่างเป็นผู้ให้ด้วยนะครับคือไม่ว่าประเทศไหนก็ตามแม้แต่อเมริกาเองการเป็นชนชั้นกรรมอาชีพหรือที่เรียกว่า blue collar เนี่ยมันเป็นเรื่องมหัศจรรย์มากๆนะครับที่จะเก็บเงินแล้วก็ลงทุนจนมีเงินเก็บหลายล้านเหรียญได้เนี่ยแม้แต่คนที่ทำงานประเภทไวท์คอลล่ามีวุฒิปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกหรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจก็ตามก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถมีทรัพย์สินระดับนี้ได้นะครับใครเคยทำงานอยู่ที่อเมริกายังไงก็ช่วยคอมเมนต์เล่าประสบการณ์หน่อยนะครับว่าการจะหาเงินให้ได้หลัก100 ล้านบาทในอเมริกาจากอาชีพใช้แรงงานเนี่ยมันมีความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนนะครับถ้ามีความเป็นไปได้สูงผมก็จะย้ายตามไปทีนี้มาดูเรื่องของการดำรงชีวิตและสไตล์การลงทุนของคุณโรนัลด์รีดกันบ้างนะครับคุณรีดแต่งงานในปี 1960 ภรรยาของเขาเนี่ยมีลูกติดมาด้วย2 คนนะครับพอแต่งงานเสร็จเขาก็ซื้อบ้านราคาตอนนั้นเนี่ยคิดเป็นเงินไทยคือ 400,000 บาทแต่โชคร้ายครับเขากับภรรยาได้ใช้ชีวิตร่วมกันอยู่แค่10 ปีเท่านั้นภรรยาของเขาก็เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งแต่เขาก็ไม่ทิ้งลูกเลี้ยงนะครับเขาก็สนับสนุนค่าเทอมให้กับลูกเลี้ยงได้เรียนต่อจนจบวิทยาลัยแล้วตัวเขาเองเนี่ยก็ไม่ได้แต่งงานใหม่อีกเลยนะครับโรนัลเป็นคนสมาถะนะครับเขาขับรถ Toyota Yaris มือ 2ใส่เสื้อผ้าเก่าๆ
ตรงไหนมีรอยขาดเนี่ยแกก็จะใช้เข็มกลัดยึดไว้ขนาดเพื่อนบ้านใกล้ชิดก็ยังเข้าใจมาตลอดว่าแกเป็นคนจนมีอยู่ครั้งหนึ่งแกไปกินที่ร้านอาหารประจำแล้วมีคนใจบุญเลี้ยงอาหารแกพอดูภายนอกแล้วสงสารเวลาจอดรถที่อเมริกาเนี่ยต้องเสียค่าจอดรถใช่ไหมครับแกก็ไปจอดไกลๆตรงที่ไม่ต้องเสียเงินแล้วยอมเดินเอาถึงแกจะเรียนไม่สูงเนี่ยแต่ว่าแกชอบอ่านหนังสือมากๆนะครับแกจะไปยืมหนังสือที่ห้องสมุดท้องถิ่นเป็นประจำคือเรื่องเนี้ยผมบอกเลยว่าผมอิจฉาคนที่อยู่ในประเทศที่เจริญแล้วมากๆเลยนะครับก็คือเรื่องของห้องสมุดสาธารณะเนี่ยมันทำให้ต้นทุนในการเข้าถึงความรู้มีราคาถูกมากๆนะครับผมรู้สึกว่าตัวเองโชคดีมากที่ผมอยู่ในจังหวัดที่มีมหาลัยแล้วก็สามารถเข้าถึงห้องสมุดมหาลัยได้ง่ายซึ่งก็มีหนังสือดีๆเยอะมากเลยนะครับแต่ก็โอเคแหละสมัยนี้มีอินเทอร์เน็ตแล้วเนาะคนไทยสมัยใหม่ถ้าเข้าใจภาษาอังกฤษก็น่าจะสามารถเข้าถึงข้อมูลความรู้ดีๆได้มากขึ้นเทียบเท่ากับคนประเทศอื่นแล้วนะครับผมไม่รู้ว่าแกชอบอ่านหนังสือแนวไหนนะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องของการลงทุนเนี่ยแกจะอ่าน The Wall Street Journal และก็ Barron เป็นประจำทุกฉบับซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์เกี่ยวกับข่าวหุ้นข่าวเศรษฐกิจนะครับสไตล์การลงทุนของโรนัลเนี่ยเขาจะลงทุนในหุ้นของบริษัทที่เขารู้จักเท่านั้นและจะลงแบบกระจายความเสี่ยงหลายๆตัวในหลากหลายอุตสาหกรรมในวันที่เขาตายเนี่ยข่าวบอกว่าเขาถือหุ้นไม่ต่ำกว่า95ตัวนะครับเขาชอบลงทุนในหุ้นบลูชิปหรือว่าบริษัทใหญ่ๆชั้นนำนะครับแล้วก็ชอบลงทุนในหุ้นที่จ่ายปันผลตัวอย่างหุ้นในพอร์ตก็เช่น Pacific Gas and Electric Company ซึ่งทำกำไรให้เขาถึง4เด้งหุ้น The J.M. Smucker Company CVS Health Johnson & Johnson Procter & Gamble JP Morgan Chase General Electric Dow Chemical Company และพอหุ้นในพอร์ตเขาจ่ายปันผลออกมาแล้วเนี่ยเขาก็จะเอาปันผลที่ได้เนี่ยกลับไปซื้อหุ้นเพิ่มอีกซึ่งจะทำให้ปีต่อๆไปเขาก็ได้ปันผลมากขึ้นไปอีกในปี 2008 นะครับแม้ว่าเขาจะถือหุ้นของ Lehman Brothers ซึ่งอย่างที่ทุกคนทราบกันนะครับหุ้นตัวเนี้ยก็ล้มละลายในปีนั้นใช่ไหมครับแต่ปรากฏว่าการล้มละลายของบริษัท Lehman Brothers กลับมีผลกระทบต่อผลตอบแทนของเขาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเนื่องจากว่าพอร์ตของเขาเนี่ยมีการกระจายความเสี่ยงเยอะมากนะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลวิธีการลงทุนของเขาที่ผมรวบรวมมาได้นะครับทรัพย์สินของเขามีมูลค่าเกือบ8 ล้านเหรียญสหรัฐส่วนใหญ่อยู่ในรูปของหุ้นเขายกเงิน2 ล้านเหรียญให้กับลูกเลี้ยงผู้ดูแลแล้วก็เพื่อนๆเขาบริจาค 4.8 ล้านเหรียญให้กับโรงพยาบาล Brattleboro Memorial ซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่ดูแลเขาก่อนตายและ 1.2 ล้านเหรียญให้กับห้องสมุด Brook Memorial ซึ่งเป็นห้องสมุดที่เขาไปยืมหนังสือเป็นประจำนี่แหละซึ่งในขณะนั้นเนี่ยห้องสมุดกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากเลยแหละเพราะว่าถูกบีบถูกลดงบประมาณจากส่วนกลางการบริจาคทั้ง2รายการนี้นับได้ว่าเป็นเงินบริจาคที่มากที่สุดที่ทั้ง2สถาบันเคยได้รับมาเลยนะครับคุณรีดยังคงมอบเครื่องเล่นแผ่นเสียงโบราณและคอลเลกชันกลองให้กับสมาคมประวัติศาสตร์ดัมเมอร์สตันด้วยข่าวการบริจาคของเขาเนี่ยได้รับการรายงานในหนังสือพิมพ์และนิตยสารหลายฉบับหลังจากนั้นนะครับได้มีการขยายขนาดของโรงพยาบาล Brattleboro Memorial ซึ่งเขาก็ได้มีการตั้งชื่ออาคารใหม่ว่า Ronald Read เพื่อเป็นเกียรติด้วยนะครับและก็ได้เปิดใช้งานในปี 2022 ที่ผ่านมานี่เองถ้าคุณเอาชื่อของเขาไปเซิร์ช Google เนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะเป็นเด็กปั๊มเป็นพานโรงเป็นนักลงทุนหุ้นแต่คุณจะพบว่าโลกจะจดจำเขาในฐานะนักการกุศลนะครับถึงแม้ว่าจะมีนักข่าวบางคนวิจารณ์ว่าชีวิตคนเรามีเวลาจำกัดเราควรใช้ชีวิตใช้เงินอย่างเต็มที่ดีกว่าไหมควรซื้อความสะดวกสบายเที่ยวให้เต็มที่ดีกว่าไหมจะฝืนตัวเองประหยัดไปตลอดชีวิตเพื่อเอาเงินมาบริจาคโดยที่ไม่ใช้เงินเลยเพื่ออะไรแต่ความเห็นส่วนตัวนะครับผมคิดว่าคุณโรนัลด์รีดเนี่ยได้ใช้ชีวิตของตัวเองอย่างสวยงามสมบูรณ์แบบแล้วทั้งการรับใช้ชาติการทำสัมมาอาชีพการดูแลครอบครัวการดูแลลูกเลี้ยงทั้ง2 คนต่อไปแม้ว่าภรรยาจะตายจากไปแล้วและการสนับสนุนชุมชนบริจาคเงินให้กับโรงพยาบาลและห้องสมุดที่กำลังตกอยู่ในสภาวะลำบากเท่าที่ผมอ่านประวัติเข้ามาเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาก็ไม่ได้มีความทุกข์ร้อนอะไรกับชีวิตที่ประหยัดแบบนี้นะครับเอาจริงเขาลงทุนสไตล์คล้ายผมเลยคือลงทุนในหุ้นที่รู้จักเท่านั้นกระจายความเสี่ยงหลายๆตัวได้ปันผลก็เอามาทบต้นผมก็เลยคิดว่าเขาอาจจะเป็นคล้ายๆผมก็คือมีความสุขในการเอาเงินไปสะสม
มหุ้นมากกว่าเอาเงินไปซื้อของด้วยซ้ำอย่างถ้ามีเงิน 2,000 บาทเนี่ยผมมีความสุขกับการเอาไปซื้อหุ้นมากกว่าเอาไปซื้อเสื้อผ้าตัวใหม่นะครับผมก็เลยคิดว่าที่เขาดูประหยัดเนี่ยจริงๆแล้วเขาอาจจะไม่ได้ฝืนใจตัวเองเลยก็ได้นะเขาอาจจะมีความสุขกับการสะสมหุ้นเหมือนกับที่บางคนสะสมกีตาร์สะสมนาฬิกากระเป๋าพระเครื่องอะไรอย่างนี้นะครับแต่นักข่าวคนนั้นเนี่ยอาจจะมี mindset มีค่านิยมคนละแบบอาจมีความเชื่อว่าชีวิตที่มีความสุขเนี่ยคือการใช้จ่ายเยอะๆเที่ยวเยอะๆสะดวกสบายมากๆก็เลยเดาไปเองว่าคุณโรนัลเนี่ยน่าจะทุกข์ใจมากๆที่ไม่ได้ใช้เงินที่ตัวเองหามาเลยตลอดชีวิตเรื่องนี้ก็คงไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับส่วนตัวแล้วผมชื่นชมคนที่เป็นผู้ให้อยู่แล้วนะครับผมเชื่อของผมเองว่าผมควรจะให้อะไรกับสังคมคนรอบข้างหรือว่าโลกใบนี้ให้ได้มากที่สุดก่อนที่จะตายจากไปในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องเงินก็ได้นะครับอาจจะเป็นการให้ความรู้การรับฟังการชื่นชมแต่บอกก่อนว่าอันนี้ผมไม่ได้มายัดเยียดแนวคิดให้กับใครนะครับต่อให้คุณเลือกใช้ชีวิตทำเพื่อตัวเองเท่านั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดแม้แต่นิดเดียวนะครับจบเรื่องของคุณโรนัลด์ รีดนะฮะทีนี้มาคุยกันสั้นๆเกี่ยวกับเรื่องของผลตอบแทนทบต้นสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับแต่ผมว่าน่าจะรู้กันหมดแล้วแหละมั้งใครที่รู้อยู่แล้วก็คิดซะว่ามาดูภาพ AI สวยๆแล้วกันนะครับผลตอบแทนทบต้นคืออะไรเอางี้ก่อนนะครับสมมุติคุณมีเงินต้นอยู่ 10,000 บาทแล้วคุณไปอยู่ในโลกมัลติเวิร์สที่ซึ่งธนาคารให้ดอกเบี้ยปีละ 3% ทุกปีคุณใส่ไป10,000ก็จะได้ดอกเบี้ย300 บาทใช่ไหมครับคุณก็เลยถอนเอา300 บาทเนี่ยออกมาใช้จ่ายฉะนั้นในปีที่2คุณก็จะมีเงินต้น 10,000 บาทเท่าเดิมคุณทำแบบนี้ทุกปีครับพอได้ดอกเบี้ยก็ถอนดอกเบี้ยเอามาใช้จ่าย20 ปีผ่านไปเนี่ยคุณจะมีเงินต้นอยู่ที่ 10,000 บาทเหมือนเดิมและได้ดอกเบี้ยรวมแล้ว 6,000 บาทใช่ไหมครับรวมเป็น 16,000 บาททีนี้เอาใหม่นะครับครั้งนี้พอคุณได้ดอกเบี้ยมาแล้วเนี่ยแต่คุณไม่ถอนออกมานั่นคือคุณเอาไปทบต้นจากต้น 10,000 บาทในปีที่1ก็จะกลายเป็นเงินต้น 13,000 บาทในปีที่2ซึ่งก็จะจ่ายปันผลให้คุณ309 บาทใช่ไหมครับแล้วเราก็เอา309 บาทเนี้ยกลับไปทบต้นเหมือนเดิมในปีที่3เงินต้นก็จะกลายเป็น 1609 บาทซึ่งก็จะให้ผลตอบแทนเรา 318.27 บาทนะครับเราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ20 ปีผ่านไปจากเงินต้น 10,000 บาทจะกลายเป็น 17,500 บาทแล้วให้ดอกเบี้ยกับเราปีที่20คือ526 บาทพอรวมผลตอบแทนทั้งหมดแล้วจะได้ 18,000 บาทพอดูตัวเลขแล้วเหมือนจะน้อยนะครับคือไม่ทบต้นได้ 16,000 ทบต้นได้ 18,000แต่อันนี้คิดจาก 3% ต่อปีนะครับถ้าคุณสามารถลงทุนได้ดีด้วยจนสามารถเพิ่มตัวเลขผลตอบแทนต่อปีได้เนี่ยผลบวกจะยิ่งรุนแรงขึ้นนะครับเพราะว่าผลตอบแทนทบต้นเนี่ยสูตรมันเป็นเลขยกกำลังนะครับสมมุติผลตอบแทนปีละ 6% ต่อปีฟังก์ชันมันคือ y เท่ากับ 1.06 ยกกำลัง x x เนี่ยคือจำนวนปีฉะนั้นกราฟมันจะเป็น exponential นะครับหมายความว่าไงพูดง่ายๆคือกราฟมันจะมีความชันมากขึ้นเรื่อยๆตามกาลเวลาพอถึงจุดหนึ่งพอร์ตมันก็จะพุ่งทะยานเลยนะครับซึ่งตัวเลขผลตอบแทนต่อปีเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดว่าพอร์ตจะระเบิดเร็วหรือว่าช้านะครับฉะนั้นถ้าอยากรวยนะครับมันมีอยู่3หนทาง1แน่นอนแหละเงินต้นต้องเยอะก็คือบ้านรวยอยู่แล้วหรือไม่ก็ทำอาชีพที่เงินเดือนสูงมากๆซึ่งข้อนี้เนี่ยคุณโรนัลด์ รีดไม่ผ่านนะครับถ้าข้อ1ไม่ผ่านข้อ2คือต้องลงทุนเก่งมากผลตอบแทนต่อปีสูงมากๆซึ่งข้อนี้คุณโรนัลด์ รีดก็ไม่น่าจะผ่านเหมือนกันเพราะว่ามีการกระจายความเสี่ยงสูงมากหุ้นที่ถือบางตัวได้กำไรหลายเด้งแต่บางตัวก็ล้มละลายพอรวมแล้วเนี่ยผลตอบแทนโดยรวมอาจจะไม่ได้ดีเด่นระดับโลกแต่ก็ไม่ได้แย่นะครับดีปานกลางแต่ถ้าเทียบกับวอร์เรน บัฟเฟตต์ที่โฟกัสถูกตัวด้วยเนี่ยผลตอบแทนดีกว่าเยอะมากนะครับข้อ1ข้อ2ไม่ผ่านแล้วมาถึงหนทางที่3ก็คือระยะเวลาการลงทุนครับซึ่งข้อนี้คุณโรนัลด์ผ่านแน่นอนเพราะว่าลงทุนทบต้นมายาวนานจนเสียชีวิตตอนอายุ93 ปีเลยนะฮะสรุปว่าถ้าอยากมีอิสรภาพทางการเงินแต่ไม่ได้เกิดมารวยแล้วก็ไม่ได้เก่งระดับวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยก็ต้องชดเชยด้วยระยะเวลาการลงทุนทบต้นที่ยาวนานถึงจะทำสำเร็จได้ฉะนั้นเราก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพกันให้ดีๆด้วยนะครับขอบคุณที่คอมเมนต์เข้ามานะครับสวัสดีครับ